ทริปนี้ก็เป็นทริปใหญ่ของเรานะเราเดินทางไกลมุ่งหน้าสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับระยะทางประมาณ 1,200 กิโลเมตรนะตอนนี้เรามาถึงจังหวัดปัตตานีนะครับไปถึงชายแดนเบตงแล้วค่ะใบประกาศท่องเที่ยวกับสติ๊กเกอร์เบตงที่เราตามหานะสวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับช่องขับเที่ยวชาแนลนะครับทริปนี้มาเสนอต่อเป็น EP ที่ 3 ในทริปลงใต้9 วัน 8 คืนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางต่อไปยังอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับระยะการเดินทางประมาณ240 กิโลเมตรจากเบตงนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับเจอร้านค้าระหว่างทางพอดีนะครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำแข็งกันหน่อยนะก็เป็นการเติมน้ำแข็งครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับเราก็ซื้อมาประมาณ3 ถุงนะครับก็จะเต็มกระติกพอดีนะครับแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกันยาวๆเลยนะฮะเส้นทางหลังจากนี้ที่ออกจากเบตงนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่โค้งคดเคี้ยวตามภูเขาไปเรื่อยนะครับแต่ว่าเส้นทางไม่สูงชันมากนะครับก็ขับสบายๆไปเรื่อยๆครับทางโค้งเยอะครับเดี๋ยวเราลองปรับโชคเป็นเบอร์5ดูเพิ่มมาอีกเบอร์นึงแล้วก็เดี๋ยวไปปรับอีกข้างนะครับขามารู้สึกว่ามันนิ่มๆไปหน่อยปรับเป็นเบอร์5แล้วกันเนี่ยปรับโชคเป็นเบอร์5แล้วก็รู้สึกว่ามันเฟิร์มขึ้นอีกนิดนึงไม่ยบยาบมากนะครับขามาเราขับไม่เร็วไงก็ปรับเบอร์4มามันก็จะนุ่มๆสบายนะครับอันนี้เราปรับเบอร์5ลองดูนะก็จะรู้สึกตึงๆให้มันหน่อยนึงลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับขากลับขณะนี้น้ำมันก็ใกล้จะถึงขีดล่างแล้วนะครับแต่ว่าเราเซฟพิกัดปั๊มเชลไว้ในตัวเมืองยะลานะตอนขามาเราผ่านเราคิดว่าจะหมดตรงนี้ก็เลยเซฟ GPS เอาไว้แล้วเรากดนำทางไปมันเหลืออีกประมาณ45 กิโลเมตรนะครับก็สบายๆนะน่าจะถึงปั๊มเชลพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปเติมปั๊มเชลที่ยะลากันนะเต็มถังเป็นถังที่3นะครับน้ำมันก็ใกล้จะถึงขีดล่างพอดีครับตอนนี้เรามาถึงปั๊มเชลแล้วที่เราเซฟเอาไว้ก็พอดีนะมาเติมน้ำมันกัน
านไหนหนอเติมน้ำมันถังที่3กันหน่อยนะครับไปดูซิว่าเท่าไหร่ถังนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปราคาถังที่3ให้ฟังนะว่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับมาสรุปถังที่3กันนะครับก็ถังนี้เติมไปทั้งหมด 2,030 บาทนะวิ่งไป442กิโลเมตรนะครับก็เฉลี่ยที่ 6.87 กิโลเมตรต่อลิตร กินหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเขาตลอดเลยนะทั้งไปกลับก็ประมาณเกือบ300 โลนะครับก็ขับได้ไม่เร็วนะทางเข้าเบตงน้ำมันลิตรละ31 บาท.58 ก็จะเฉลี่ยที่ 4.5 บาทต่อกิโลเมตรนะครับครั้งนี้ถังที่3เราเติมที่จังหวัดยะลานะครับโอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะไปนาทวีก็อีกประมาณ100 กว่าโลนะครับกลับเข้ามาตัวเมืองยะลาอีกรอบนะครับเพื่อมาซื้อไก่ย่างนะเรามายะลาเพื่อสิ่งนี้ครับไก่ย่างอนัสสาขา2อร่อยมากที่เรากินวันก่อนนะครับดูเอาข้าวเหนียวนะไก่แบบว่านุ่มละลายในปากมากน้ำจิ้มอร่อยเราเข้าเมืองยะลาอ้อม20 โลมาเพื่อมาซื้อไก่ย่างร้านนี้ถ้าใครมาก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟยะลานะครับมาซื้อได้ตามนี้เลยชื่อไก่ย่างอนัสอร่อยมากๆไก่แบบเป็นไก่ย่างที่นุ่มมากๆจริงๆครับคุณผู้ชมแบบดีมากๆมาแล้วไก่ย่างเจ้าเด็ดอร่อยมากเดี๋ยวซื้อไปกินเย็นนี้นะครับ4 โมงแล้วเดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะไปถึงลานกลางเต็นท์ที่เราเย็นนี้กี่โมงนะครับเราจะไปเรือนชมดาวนครฮิวนะอีก108 กิโลเมตรนะครับโอ้ถึง6 โมงเลยอะต้องรีบทำเวลาแล้วน่าจะถึงใกล้ๆมืดพอดีตอนนี้ออกมาถนนเส้นหลักแล้วนะครับถนนหมายเลข418นะครับจะวิ่งตรงไปยาวๆนะครับตอนนี้เราก็วิ่งออกมาสู่ถนนเส้นหลักกันนะครับหมายเลข418นะครับก็เป็นถนนที่วิ่งออกจากตัวเมืองยะลานะครับเราก็ขับตรงไปยาวๆนะครับทางช่วงนี้ถนนดีมากๆนะเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังถนนเส้นรองนะครับไปทางหมู่บ้านนาประดู่บ้านม่วงเตี้ยนะฮะเพื่อเข้าสู่ถนนหมายเลข3058ครับตอนนี้เราก็วิ่งอยู่บนถนนหมายเลข3058นะครับก็เป็นเส้นทางรองที่วิ่งทะลุจากหมายเลข418เพื่อไปวิ่งเข้าสู่หมายเลข42ก็เป็นเส้นทางรองนะครับวิ่งตามหมู่บ้านนะระหว่างทางไม่น่ากลัวเลยนะฮะเราวิ่งกันอยู่ในเขตจังหวัดปัตตานีนะครับก็จะมีป้อมทหารมีป้อมตำรวจรักษาการตลอดเวลานะครับก็ทำให้ขับแล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับเราก็ขับมาสักพักนะฮะก็จะมาถึงทางออกหมายเลขถนน409นะครับก็เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าเส้น42เป็นลำดับต่อไปครับเราเข้าสู่ถนนหมายเลข42แล้วครับอำเภอนาทวี53 กิโลเมตรนะก็เป็นเส้นทางหลักที่เข้าสู่อำเภอนาทวีนะโหนี่เป็นตลาดนัดเลยอะตลาดนัดหน้าสถานีรถไฟปัตตานีรถติดเลยครับคุณผู้ชมแต่น่าจะติดนิดหน่อยแค่ตลาดนัดตรงนี้แหละไม่น่ากลัวนะครับจังหวัด3ชายแดนภาคใต้คือแบบคนเขาก็คือยังใช้ชีวิตปกตินะครับซ้ายมือนี่ตลาดนัดใหญ่มากๆเลยอะของขายเพียบเลยครับเราผ่านตลาดนัดสถานีรถไฟปัตตานีมาแล้วรถหายติดแล้วโหเมื่อกี้แบบตลาดนัดหน้าเดินมากเลยฮะของขายเยอะมากๆไปเดินทางกันต่อนะครับอีก65 กิโลเมตรนะครับจะถึงที่กลางเต็นท์ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:10 นาทีแล้วนะเราจะพยายามไปให้ถึงก่อนฟ้ามืดนะครับเพื่อจะได้เซตแคมป์ง่ายหน่อยเราเข้าสู่บ้านควรเทพาเขตจังหวัดสงขลาแล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางออกมาจากจังหวัดปัตตานีแล้วก็เข้าเขตจังหวัดสงขลาอย่างเป็นทางการนะฮะถ
ถนนที่เราเดินทางเข้าสู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับบรรยากาศสองข้างทางสวยงามมากๆเลยนะมีวิวภูเขาตลอดทางนะครับก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะสำหรับอำเภอนาทวีนะครับก็ไม่ใช่อำเภอที่ยอดนิยมในการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นอำเภอที่อยู่ไกลจากอำเภอหัดใหญ่พอสมควรนะครับในการเดินทางเนี่ยก็ต้องตั้งใจขับรถเดินทางมาที่อำเภอนี้นะครับอำเภอนาทวีเนี่ยจะมีชายแดนที่ติดกับจังหวัดปัตตานีเลยนะครับก็ถือว่าอยู่สุดเขตของจังหวัดสงขลาเลยครับอากาศภายนอกรถนะครับรถแจ้งว่าตอนนี้อุณหภูมิ26องศานะคืนนี้น่าจะนอนสบายเลยครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านท่าคลองนะครับก็จะมีป้ายอยู่หวนนครฮิลมันอ่านว่าอะไรอ่ะคุณผู้ชม ขอสารภาพเลยว่าอ่านไม่ออกจริงควรหอนฮิลควรนครฮิลเนี่ยเขาวะนครฮิลหรืออะไรหาระหนะควรหาระหนะ คือยังอ่านไม่ออกเลยพยายามอ่านหลายทีแล้วคือสระพยัญชนะมันสะกดแบบมันสะกดแปลกๆอ่ะไม่ออกควรหอนฮิลควรหาระนะฮิลคุณผู้ชมว่าอ่านว่าอะไรอ่ะหารนขาวะหารนฮิลควรนะหะระนะฮิลขาวะนะหอนฮิลโอ๊ยเดี๋ยวค่อยไปถามพี่เจ้าของที่พักแล้วกันว่ามันอ่านว่าอะไรโอเคป้ายนี้เราขึ้นไปอีก 1.8 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงฮะความสูงที่นี่50 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผมไม่น่าเชื่อนะความสูงระดับนี้มันจะมีทะเลหมอกได้ภาคใต้นี่สุดยอดจริงๆวิวสวยเลยอ่ะขึ้นมานิดเดียววิวสวยมากตอนนี้ความสูงอยู่ที่150 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับโอ้สวยมากด้านข้างนี่คือสวยมากเลยอ่ะนี่จะผ่านบ้านแลหมอกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง180 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับโอ้ความสูงแค่นี้คือแบบว่าบรรยากาศก็ดีแล้วอ่ะนี่ไงสกายวอล์กลานกลางเต็นท์เยอะเลยครับแถวนี้โหเขาทำเป็นแบบแคมปิ้งเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมห้องพักลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์เยอะมากเลยอ่ะโหมีหลายที่เลยนะฮะวันนี้สกายวอล์คครับเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยอ่ะโหทำอย่างดีเลยนะนี่ไงลานชมดาวดีว่าทำดีมากโอ้ยสวยมากเลยอันนี้ลานชมดาวอ้ายหมอกนะครับของเราขับไปอีกหน่อยนึงสวยอ่ะนั่นไงถึงแล้วข้างหน้าแทงน้ำส้มๆจำได้ลานกลางเต็นท์โอ้โหเยอะไปหมดเลยมีหลายที่เลยครับสวยมากโอ้โหคุณผู้ชมสวยมากอ่ะสวัสดีครับที่โทรมาครับ มีใครมาไหมครับวันนี้ยกร้านให้น้องขอบคุณครับก็ผมจอดแนวนี้ได้นะครับได้เลยโอเคไม่มีคนนะครับวันนี้คนตกน้ำหกเต็มเลยตรงนี้อ่ะเต็มเลยที่โทรเอาตามสบายเลยครับขอบคุณครับเพราะว่าพรุ่งนี้เขาทำงานเขากลับกันหมดแล้วนั่นแหละขอบคุณมากเลยครับพี่ก็นอนอยู่นี่หรอกไม่ต้องกลัวพี่ก็นอนที่นี่เหมือนกันอยู่นี่ร้านเราอยู่
มเรามาถึงที่ควรพระนครหิวแล้วนะครับบรรยากาศสวยงามมากคุณผู้ชมดูที่นี่คือความสูงแค่200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับแต่ว่าหมอกนี่คือปกคลุมเยอะมากแล้วก็วิวข้างหน้านี้คือสวยงามมากๆจริงนะครับเดี๋ยวผมไปลองดูจาก GPS นะครับว่าที่นี่ความสูงเท่าไหร่นะครับความสูงแค่207 เมตรจากระดับน้ำทะเลเท่านั้นเองนะฮะความสูงแค่207 เมตรจากระดับน้ำทะเลเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวิวด้านหน้าแล้วก็หมอกด้านหน้านี่คือสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองลุ้นนะครับถ้าโชคดีเราจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆนะคือที่เนี้ยมันเคยเกิดทะเลหมอกด้านหน้านี้เป็นประจำนะครับที่พี่เขาบอกนะครับทะเลหมอกจะเกิดขึ้นด้านหน้านี้แบบตลอดแนวแล้วก็แน่นมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูนะครับว่าจะได้เห็นไหมแต่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยนะครับคือความสูงแค่207 เมตรจากน้ำทะเลนะครับความสูงแค่นี้แต่ว่าความชื้นสูงนะบรรยากาศด้านหน้าคือเห็นหมอกแล้วอะแล้วก็วิวด้านหน้านี่คือสวยงามมากๆตอนผมขับมาผมยังไม่แน่ใจเลยว่าถนนมันก็ดูธรรมดานะแล้วมันจะเห็นวิวสวยๆได้ยังไงขับขึ้นมานิดเดียวอะคือมันเป็นเนินขึ้นมาแบบไม่สูงมากนะครับก็ได้เห็นวิวแบบนี้ละคือสุดยอดมากๆที่เนี่ยโอเคเมื่อกี้แม่บ้านเราไปถามพี่เขามาแล้วนะครับชื่อควนหลวนฮิวนะเราก็อ่านไม่มีใครอ่านถูกสักคน ชื่อควนหลวนฮิวนะบรรยากาศดีมากๆมากแล้วคุณผู้ชมคือแบบดีมากๆอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับถ้าใครยังไม่เคยมานะเปลี่ยนความคิดเลยนะครับภาคใต้ที่บอกว่าจะไม่มีทะเลหมอกสวยๆนะภาคใต้คือทะเลหมอกสวยมากผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ภาคเหนือหรืออาจจะสวยกว่าในบางที่ด้วยนะครับแล้วก็มีหมอกตลอดทั้งปีนะคือภาคใต้เนี่ยข้อดีคือความชื้นมันสูงนะครับโอกาสเกิดทะเลหมอกก็จะง่ายกว่านะครับเพลินเลยน้องไบร์ทโอ้โหดูวิวสิครับวันนี้แสงสวยด้วยนะพระอาทิตย์แบบว่าสวยมากตอนเย็นนะครับป้าพาไปเดินเล่นกันเดินไปตรงนู้นขอหน่อยป้าถือให้นี่ใบเอานี้ไปขอถือไม่ว่ามันหนักนะแม่ขออันนี้ดีกว่าอันนี้เหรอมันหนักไปอันนี้ไปใส่หัวใส่ได้ไหมโอเคใส่ยังใส่ไม่ได้มันหลวมเหรอลูก มันหลวมไงเดินป่าไปเดินป่ากันไปเดินดูแค่ตรงนี้นะไปไฟฉายได้ไหมเอาก็มีอนุแล้วไงมันหนักมันหนักหัวอีกแล้วโอ้ดูสิทางมันสุดแค่นี้นะลูกเนาะใช่ไหมไปถึงไหนอะไรไปสำรวจที่ทางไปถึงไหนพระจันทร์สวยมากเลยคุณผู้ชมไปปิดไฟก่อนสิดูพระจันทร์สวยๆนี่ลูกปิดไฟโหพระจันทร์สวยมากข้างล่างมีลานอะไรก็ไม่รู้ไปดูสิกางเต็นท์ได้เปล่าข้างล่างอ่ะเพราะว่านั้นน่าจะเป็นอะไรฮะข้างล่างเป็นลานชมหมอกข้างล่างอะไรเป็นเหนียวอะไรอะคะเอ้าดินเต็มเท้าอ๋อข้างล่างครับทำเป็นลานกลางเต็นท์อีกหลายลานเลยเนี่ยทำเป็นชั้นๆลงไป3 ชั้นมันมาแล้วป๊าจะขึ้นหรือจะลงฮะป๊าจะขึ้นหรือจะลงขึ้นแล้วลูกแต่น้องใบชอบป๊าเหนื่อยแล้วอ่ะแต่น้องใบชอบโห
ของเราอยู่บนนู้นเลยนะเนี่ยบนนู้นเลยนู้นของเรามันสูงนะ ป๊า ขาขึ้นรอบเดียวแล้วขึ้นแล้วนะกินข้าวกันเถอะ อยากกินไก่ย่างแล้วอ่ะไก่ย่างที่เราซื้อมาจากยะลาไงน้องไบร์ทวันนี้เขาก็มีบ้านพักด้วยนะ ด้านหน้าตรงเนี้ยยามเช้าจะเป็นหมอกหมดเลยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครจะนอนบ้านพักก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ติดต่อกับบ้านชมดาวได้เลยนะครับ มีฝักบัวใช่ไหมอ๋อมีฝักบัวด้วยตรงนี้บ้านพักตรงนี้นะฮะข้างหน้าก็จะเห็นหมอกหมดเลยตอนเช้า นี่หนูก็เดินเยอะแล้วนะ ๆไปเดินเยอะมากไม่เหนื่อยหรอนี่เดินวน1 รอบเลยนะ ถ้าสมมติว่ากลับไปเต้นแล้วไปขอมาอีกตรงนี้นะรอบนะ นี่เดินวน1 รอบเลยนะลูกไม่เหนื่อยแล้วเดินเองหมดเลย น้องไม่อยากวนอีกไม่อยากวน ถ้าใครจะมาก็ตามนี้นะเรือนชมดาวเบอร์ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับไปกินข้าวกันเถอะลูกมาถึงข้างบนแล้วกินข้าวกันเถอะน้องไว้โชว์ก่อนโชว์ โชว์สินี่ขนาดแบบซื้อมาตั้งแต่แบบบ่าย บายอ่ะ อร่อยมากต้องวนไปซื้ออีกรอบ ข้าวเหนียวเนี่ยคือเก็บมา 2-3 ชั่วโมงเมื่อวานที่เราซื้อไปที่ไอเวงนะครับ 4-5 ชั่วโมงเนาะมันก็ยังแบบไม่แข็งอ่ะยัง ขนาด เหนียว อากาศแบบเย็นๆนิดนึง อากาศเย็นก็ข้าวเหนียวก็ยังไม่แข็งข้าวเหนียวเขานึ่งมาดีมากเจอโดยบังเอิญนะฮะร้านนี้ไปเซเว่นแล้วเขาเดินมาซื้อไก่ เจอจำเป็นว่าตอนแรกว่าจะซื้อข้าวที่เซเว่นไปกิน จะไปคือประเด็นอะจะไปซื้อข้าวเซเว่นแล้วเห็นร้านไก่มันขายข้างๆเซเว่นเลยก็เดินไปซื้อบังเอิญมากเลย ผมเลยตั้งเซฟพิกัด GPS ในการบินเอาไว้เลยนะครับเผื่องวดหน้ามีโอกาสมายะลาอีกจะไปซื้ออีกนะไปนอนแล้วใช่ไหมคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตื่นมาดูทะเลหมอกนะ เจอกันพรุ่งนี้ โอ บ๊าย เค บาย บ๊ายบายตอนนี้อุณหภูมิ 25 องศานะไม่น่าเชื่ออากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อากาศดีมากๆนะครับ เรากางเต็นท์กันอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นจุดที่มีบรรยากาศที่ดีมากๆ แล้วก็ความสูงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอากาศเนี่ย 25 องศานะครับ ก็นอนสบายเลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมากางเต็นท์ภาคใต้นะอาจจะคิดว่ามันร้อนหรือมันอะไรนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ภูเขาที่นี่มันดีมากๆจริงๆแล้วก็ธรรมชาติทุกอย่างความชื้นเนี่ยมันได้โอกาสเกิดทะเลหมอกมันก็ง่ายนะครับ แล้วก็ถ้ามีทะเลหมอกเนี่ยบอกเลยว่ามันสวยงามสู้ภาคเหนือได้เลยนะครับยังไงก็ลองมาเที่ยวทางภาคใต้ดูนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นนอนยามเช้ามาดูทะเลหมอกกันนะครับก็ลุ้นว่าจะมีหมอกให้เราได้ดูไหมนะครับในวันพรุ่งนี้เช้านะโอเคตอนนี้ก็ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วก็นั่งไปนั่งมาอากาศดีมากๆก็เลยนั่งเพลินๆเลยครับเผลอแป๊บเดียวเที่ยงคืนแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาดูทะเลหมอกยามเช้ากันครับสวัสดียามเช้าวันที่5ของการเดินทางนะครับเดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นทะเลหมอกกันจะมีไหมฟ้าสว่างแล้วมาดูกันนะเฮ้ยนี่ครับคุณผู้ชมสวยมาก
แรงมากนะครับเปียกไปหมดเลยนั่งชิวดูทะเลหมอกเหรอครับ ทำไมนั่งดูทะเลหมอกสวยมาก ไม่ต้องเอา24 ชั่วโมงคืนมาแล้ว ทำไมอ่ะ โต โอ้โห ฝั่งนี้จะมาทานแล้วเห็นไหมพระอาทิตย์มา โอ้โหวาดไอ้น้ำที่รถน้ำค้างลงจัดจนเป็นไอ้น้ำเกาะเลยน้องใบก็เลยมาวาดใช่ไหมกินน้อง ถ้าสมมติอันนี้เสร็จ ถ้าสมมติหวานต้มมาม่าให้เสร็จ ไม่ถือไว้เนี่ยไม่หรอก หมุนว่าเปิดรูปที่ วันนี้เรียกมาม่าหนาวมากเร็ว เดี๋ยวทำเนี่ยเราต้องก้มลงไปก่อนนะปึ๊บโอเคโอ้โหก็เป็นหมีอยู่นะก็ได้อยู่นะ ลามเลยอ่ะ อืม ขอบคุณคุณชายก่อนนะคะ ขอบคุณ ที่เอา ค่ะ ขนมมาให้ ขอบคุณครับเตรียมอาบน้ำกันนะฮะแทงน้ำนี้ทริปนี้ให้ไบร์ทคนเดียวเลย ยกแฮนด์ซึบยังมาตอมหัวอีกต่างหาก โอเคเก็บไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะนี่เป็นขยะของเราวันนี้นะครับก็มีไม่เยอะมากนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาลงมาทิ้งข้างล่างนะมันแค่ถอนนิดเดียวนะครับจริงเขาก็มีถังขยะแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราหิ้วลงไปดีกว่าช่วยลดภาระของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงทิ้งข้างล่างมันก็นิดเดียวเองเดี๋ยวต้องไปแวะซื้อของข้างล่างอยู่แล้วระบบชาร์จไฟส่องสว่างของเรานะครับผมชอบใช้ไฟตัวนี้มันสะดวกดีนะครับคือมันนำมาเสียบชาร์จบนรถระหว่างที่เราย้ายที่นะชาร์จ USB ไม่นานก็เต็มแล้วนะครับมาชาร์จตรงนี้มันใช้ไฟไม่เยอะนะครับพวกนี้มันใช้ไม่กี่แอมป์เองนะแล้วก็มีฟิวตัดอยู่แล้วถ้าไฟเกินเนี่ยฟิวมันขาดเลยนะก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับนี่ชาร์จพวกโคมไฟที่ส่องสว่างตอนกลางคืนนะสะดวกดีไม่ต้องมานั่งเดินสายผมเอาอันนี้แบตเตอรี่มาถึงก็เปิดแขวนได้เลยไปก่อนนะครับสวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวไว้มาเที่ยวใหม่ ขอบคุณครับณตอนนี้นะครับเราวิ่งมาถึงพวนหอนฮิลนะระยะทาง 1,594 กิโลเมตรนะครับวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปขนอมนครศรีธรรมราชกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเราจะไปแวะตรงทะเลน้อยกันนะจะไปขับรถดูวิวสะพานทะเลน้อยกันนะครับสะพานข้ามทะเลน้อยนี่นะครับอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่ได้วิ่งเส้นนี้นะครับเราจะวิ่งเส้นหาดใหญ่ฝั่งนี้จะได้เห็นวิวแล้วก็ผ่านพวกเกาะยออะไรด้วยนะตอนแรกแผนที่มันให้ไปทางซ้ายนะครับไปทางพัทลุงแต่ว่าผมอยากจะไปผ่านทางเกาะยอสงขลาอะไรประมาณนี้นะเพื่อที่จะวิ่งผ่านสะพานตรงนี้ผ่านเกาะยอแล้วก็เลาะริมทะเลไปนะจะได้เห็นบรรยากาศด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าทะเลน้อยตรงนี้นะครับทะเลน้อยตรงด้านบนนี้แล้วก็ตัวขนอมที่เราไปเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับก็วันนี้น่าจะเดินทางประมาณ300กว่าโลนะครับวันนี้จะวิ่งไกลหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะวิ่งวันละ100 กว่าโลแล้วก็จะไม่ไกลมากโอเคเดินทางกันนะครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีคุณป้าพร้อมแล้วค่ะต่อแต้ไปกันเลย
เรากำลังผ่านสะพานติตสุรานนท์นะครับที่ข้ามไปยังเกาะยอนะฮะโอ้บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมนี่เรากำลังขับลัดเลาะริมชายฝั่งของเกาะไปเรื่อยๆนะครับตามแผนที่อันนี้นะเลาะนิดนึงแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆเกาะยอนะครับตรงนี้จะเป็นริมทะเลเลยลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับกำลังจะข้ามสะพานติตสุรานนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสะพานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะยอนะครับบรรยากาศสวยมากครับคุณผู้ชมยาวเหมือนกันนะสะพานตอนนี้เรามาถึงเมืองระโนดแล้วนะครับจะหาข้าวเที่ยงกินหน่อยน่าจะมีร้านข้าวเยอะเนาะลืมเอาขยะไปทิ้งเลยห้อยมาตั้งแต่นาทวีนะครับห้อยมายาวเลยเดี๋ยวเอาไปทิ้งหน่อยสรุปมื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็นเมนูข้าวเซเว่นนะครับง่ายๆหน่อยสะดวกดีเมนูข้าวเที่ยงวันนี้นี่ไก่ทอดเราอยากกินแล้วเกี๊ยวก็อยากกินรักจังไปดูลูกมันดิไปลูกตัวเล็กแพะกินยาแพะกินยาวันนี้เราเดินทางกันไกลเลยนะแวะปั๊มเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าตอนนี้ก็ขับมาแล้ว213กิโลเมตรนะครับเราเดินทางกันทั้งหมด350กิโลนะวันนี้ยิงยาวไปที่อำเภอขนอมนะครับจากสงขลานะก็จะไกลนิดนึงนะครับเดินทางกันต่อครับอีก147กิโลเมตรนะครับจะถึงที่ขนอมวันนี้ก็เป็นวันที่เราเดินทางกันในช่วงกลางวันไกลที่สุดของทริปนะครับก็ประมาณ300กว่ากิโลเมตรนะส่วนวันอื่นๆเนี่ยเราก็จะขับรถกันไม่นานและก็จะเฉลี่ยวันละประมาณ100กว่ากิโลเมตรประมาณนี้นะครับเรากำลังวิ่งอยู่บนถนนหมายเลข408นะครับก็เป็นถนนที่วิ่งตรงเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับทางเข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่ก็อยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องขับไปที่พักอีกประมาณ40กิโลนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาไหว้วัดเจดีย์ตอนประมาณสายๆนะครับก็เก็บเต็นท์แล้วค่อยมาไหว้จริงๆทริปนี้เราเดินทางมาเพื่อจะมาไหว้วัดเจดีย์เลยนะครับแล้วก็เราก็อาศัยแบบเที่ยวรอบๆบริเวณนี้ไปด้วยนะครับไปมาเลยไปถึงเบตงเลยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้มาเที่ยวเบตงด้วยนะก็เป็นทริปยาวๆเลยที่เราเดินทางมาครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปอีกประมาณ40กิโลเมตรก็จะไปถึงที่พักที่หาดขนอมครับตอนนี้น้ำมันเราก็เหลือประมาณขีดสุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปอีก30กิโลแล้วก็ออกมาอีก30กิโล60กิโลก็น่าจะพอดีนะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยออกมาเติมน้ำมันนะครับถึงแล้วทางเข้าหาดขนอมนะครับป้ายทางเข้าหาดขนอมวันนี้มาถึงที่กางเต็นท์โอเคนะพยายามทำเวลามาถึงให้เร็วหน่อยไปเขาจะได้เล่นน้ำนะครับนี่เรายอมตัดทะเลน้อยออกไปนะครับเพราะว่าไม่ทันจริงๆทะเลน้อยเราก็เพิ่งมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับก็เลยปีนี้ไม่ได้ไปแล้วกันตัดออกไปเพราะว่าเวลามันไม่ทันจริงๆนะครับวันนี้เราวิ่งไกลถ้าเกิดเราไปทะเลน้อยเนี่ยเราน่าจะมาถึงที่ขนอมเนี่ยมืดแน่ๆนะครับพอเราตัดทะเลน้อยออกไปเวลามันก็ล่นขึ้นมาพอสมควรนะครับน่าถึงประมาณไม่น่าเกิน5:30นะครับเดินทางมาจากถนนใหญ่ไม่นานนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์ในคืนนี้นะครับที่บีชเฮาส์ขนอมนะครับก็เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดกับหาดขนอมเลยนะที่หาดขนอมแห่งนี้นะครับหาดทรายจะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ทรายละเอียดเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆใครที่เดินทางมากางเต็นท์ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็แนะนำที่หาดขนอมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถึงแล้วค่ะมาเฮ้ยโอเคถึงแล้วของบรรยากาศดีนะครับ
ากาศดีมาก ก็คือลมแรงไหมครับ ไม่แรง ไม่แรงอ๋อ เนี่ยเพิ่งมีวันนี้แหละ อ๋อ ที่ว่ามีลมไอ้เมื่อวานคืนนิ่ง แล้วก็น้ำใสมากเล โอ้ ย น้ำใสมากครับ ค่ะแล้วคืนที่ประจันสวย อ๋อ ประจันสวยประจันเลมของข้ามประจันสวย อ๋อ เมื่อคืนไปก็พระจันทร์สวยมาก มันก็สวยเลมข้าม อ๋อ แรมค่ำพระจันทร์สวย ยังไม่ขึ้น คนนี้เปลี่ยนชุดพร้อมเล่นน้ำแล้ว จะไปเล่นน้ำแล้วใช่ไหม เตรียมพร้อมมาเล่นน้ำ ไปเล่นด้วยได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าลงด้วย โอเค แล้วก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่ได้กางทับนะ เพราะว่าเรามาถึงเย็นแล้วก็พระอาทิตย์มันตกฝั่งขวานะครับ ตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นริมทะเลนะ ถ้าเรากางทับไปฝั่งเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นมันก็จะร้อนอยู่ดีนะครับตอนเช้า เราก็เลยคิดว่าวันนี้ไม่ได้กางทับแล้วกัน ฝนไม่น่าจะตกนะ น่าจะโอเคอยู่ ดูจากพยากรณ์แล้ว ป๊าเล่นด้วย เล่นดิ ให้ป้าเล่นน้ำกับน้องไบร์ทใช่ไหมใช่ป่ะ โอเคบรรยากาศดีมากนะคุณผู้ชม สดชื่น หาดขนอมเป็นหาดทรายที่มีทรายที่ขาวสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำทะเลใสนะ มานครศรีธรรมราชก็แนะนำนะครับ หาดขนอมน่าเที่ยวมากๆ วันนี้ขอพึ่งข้าวเย็นพี่เขานะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็กางเต็นท์แบบง่ายๆแล้วก็ซื้อข้าวตามสั่งที่เขากินนะราคาไม่แพงพวกผัดกระเทียมก็60 บาทอะไรเงี้ยก็ราคาไม่แพงนะก็เลยมากินข้าวพี่เขาละกันจะได้ไม่ต้องทำอาหารวันนี้โทรมาถามเขาแล้วเขาบอกว่ามีอาหารตามสั่งขายนะครับก็ราคาประมาณ60 บาทแกงนี่ก็100 กว่าบาทไม่แพงนะก็เลยมาสั่งพี่เขาสะดวกดีนะครับหน้าตาน่ากินมากเลยครับกุ้งผัดพริกไทยดำแล้วก็ของใบข้าวผัดข้าวผัดเนี่ยน่ากินมากแล้วก็แกงส้มใต้วันนี้เป็นวันที่เราโชคดีมากๆเลยนะพระจันทร์สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะแล้วก็เป็นทิศทางที่เรานั่งมองพระจันทร์ขึ้นมาจากน้ำทะเลพอดีเลยคือแบบทุกอย่างมันลงตัวมากๆเป็นคืนที่บรรยากาศดีมากๆคืนหนึ่งเลยนะครับดูพระจันทร์แบบสวยงามมากเมื่อกี้คุยกับคุณป้าเจ้าของที่นะเขาบอกว่า
เดือนนี้เป็นเดือนแรมนะครับพระจันทร์จะสวยมากแล้วก็จะขึ้นจากน้ำทะเลโชคดีมากๆเลยที่เราได้มาวันนี้พอดีนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนแรมน้ำทะเลจะขึ้นสูงนะครับแต่ถ้าเป็นเดือนขึ้นเนี่ยน้ำทะเลจะลงต่ำเดือนนี้เดือนแรมน้ำทะเลสูงก็จะได้ยินเสียงขึ้นชัดเจนเลยนะพระจันทร์ก็จะสวยงามมากๆด้วยนะครับก็คุ้มค่ามากๆนะครับที่เราขับรถจากสงขลามาถึงนครวันนี้นะครับที่ขนอมได้มาดูพระจันทร์สวยๆนะโอเควันนี้เราก็นั่งดูพระจันทร์กันอยู่นานแล้วนะครับก็5 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวไปนอนดีกว่านะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่5การเดินทางนะครับคืนที่5แล้วเปิดแป๊บเดียวคืนที่5แล้วนะไวมากๆเลยแล้วนอนมาคืนแรกเดินทางคืน2ที่ไอโอเวคืน3เบตงคืนที่4เมื่อคืนที่นาทวีคืนนี้คืนที่5แป๊บเดียวคืนที่5แล้วนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปนอนก่อนแล้วไงพบกันวันพรุ่งนี้ครับเราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ฝนมันลงเม็ดก็เลยรีบเก็บเต็นท์เลยนะกลัวมันจะเปียกโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าครับวันนี้ก็มาสั่งตามสั่งกินเหมือนเดิมนะครับข้าวผัดอร่อยมากเลยอ่ะเมื่อวานกินแล้วติดใจมื้อเช้าเรามากินข้าวผัดอีกนะครับสั่งคุณป้าเขาไว้อร่อยมากเมื่อวานกินแล้วติดใจวันนี้เช้ามาสั่งอีกรอบนึงนะครับข้าวผัดทะเลอร่อยมากขนมพี่เขาซื้อมาฝากเราด้วยโอ้น่ากินมากน่ารักมากเลยอ่ะ อะไรเหรอ อร่อยไหมบอกพี่สิ ข้าวอร่อยไหมคะ ค่ะ มาเที่ยวอีก โอ้ค่ะค่ะ เทียบกับขนาดมือจานใหญ่มากคุณผู้ชมนี่บ้านคิดยังไงอะครับ ฮะ บ้าน บ้านห้องนี้ใช่ไหม ใช่ 690ให้ก็ได้อยู่ได้นอนสบายสบาย ค่ากางเต็นท์ก็คนละ100เอ ค่ะ งโอ้โห ค่ะ ถูกมาก ทางเป็นคนละร้อย บรรยากาศดีมากเลยครับ จ้ะ คุณป้าเจ้าของที่เขาซื้อมาฝากมันเหลือถังขยะเหล้าแดดปุ้ยโอ้อร่อยมากอร่อยจริงครับมันเป็นแบบห่อเล็กๆคุณป้าน่ารักมากเลยซื้อมาฝากเราด้วยค่ากางเต็นท์ก็ไม่แพงแค่คนละ100เรามาเนี่ย200 บาทเองซื้อขนมมาฝากด้วยคุณป้าน่ารักมากขอบคุณคุณป้ามากเลยนะครับคุณยายให้ขนมน้องไบร์ทไปกินด้วย เก่งมากคุณยายให้ขนมถ้าไม่ใช่โควิดคุณยายกดแล้วนะ สวัสดีสวยๆเป็นไงยอดสวยๆไปเรียนไปสวัสดี ลาสวยใน สวัสดีสวย เพื่อนแบบพี่อย่างเบาเลย ๆบายบายพี่ก่อนบายบายพี่ก่อน ไปหา ไปหาพี่บายบายพี่ก่อน พี่ เขิน อ๋อ รักเธอเยอะเลยค่ะขอบคุณนะคะ เอาสักซอง2 ซองเอา เอาฮะน้ำตาลเหรอครับ คนที่นี่เขาจะกินนะคะ จิ้มน้ำตาลอ๋อน้ำตาลขอบคุณครับ ถ้ามีนมข้นมีถ้วย โอ้ ใส่ ใส่ในนี้เลยก็ได้ครับ อ่า โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ค่ะค่ะยินดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวมาอีก ชอบสายธรรมชาติ ขอบคุณป้าให้มาเยอะเลย เดี๋ยวปีหน้าหนูมาต้นนี้จะขึ้นสวยเลย ครับเดี๋ยวปีหน้ามาอีกแน่นอนครับ มาทุก แต่ ปี หลังคามันเป็นดอกสีม่ว อ๋ ง อนี่ศาลาทำอย่างดีเลยนะครับ ค่ะมันจะได้หายร้อนด้วย ใช่ครับอย่างนี้ไม่ร้อนแน่นอน ไม่ร้อนเลย ใบจากนี่ไม่ร้อนเลย อยู่ในบ้านยัง สบายครับ ข้างนอกนี้ไม่ร้อน ใช่ ค่ะ อ๋อเห็นว่าเปิดมาทำเป็นลานกลางเต็นท์หลายปีแล้วครับไม่นาน แล้วก็ประมาณ2 ปี อ๋อ ตอนป้าเกษียณอ่ะ อ๋อก็เลยมาทำกันจริงจัง ค่ะ แต่เมื่อก่อนก็คือเป็นที่เฉย เป็นที่เฉยๆให้เขาเช่าบ้างตอนนั้นก็มาเช่าทำขนมเฟสตอนที่ว่าตูนมาแสดงคอนเสิร์ตอ่ะที่ตูนมาตอน ๆ นั้ อ๋ น ออ๋ออ๋อ เขาก็เลยต้นไม้ก็เลยแบบทำเป็นลานหมดเลย ทำเป็นลานหมดเลย พอหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงอีกก็พอดีโควิดมาเนาะ ผมแต่ขนมดีมาก ผมต้องมาอีกผมชอบขนมมากเลย ค่ะพอดีป้าเกษียณก็เลย สวย มาทำเองเลย ครับ ทำเล็กๆน้อยๆอะไรแบบวันนี้เนอะ ดีเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปจุดหมายต่อไปยังอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้เดินทางไม่ไกลมากอีกประมาณ100 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะก็ใกล้ๆนะครับโอเคสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วไงพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ไปไหมเนี่ย
เรามาสรุปค่าน้ำมันกันนะครับ